วัสดีครับพบกับช่อง Active Learner เช่นเคยครับ Cat e Simu ใน EP ที่ 8 นี้เราจะมาทำการวาดวงจรควบคุมมอเตอร์3เฟสนะครับซึ่งก็จะเป็นวงจร Start มอเตอร์แบบโดยตรงหรือที่เราเรียกว่า Direct Start ซึ่งใน EP ที่ 8 นี้เราก็จะมีตัวหลอดไฟที่ใช้แสดงสถานะของตัวไฟแต่ละเฟสด้วยนะครับก็จะมีเฟส R เฟส S เฟส T หรือที่เราเรียกว่า L1 L2 L3 หรือบางทีอาจจะเรียกว่าเฟส A เฟส B หรือเฟส C แล้วก็ในส่วนของวงจรคอนโทรลก็จะมีหลอดสัญญาณที่แสดงสถานะ on off แล้วก็ overload นะครับอีก3หลอดเดี๋ยวเราเริ่มเขียนวงจรกันเลยครับขั้นแรกให้เราไปที่ตัว power feeding ก่อนนะครับเราจะเลือกใช้เป็น3เฟส5สายนะครับก็คือมี L1 L2 L3 นิวตันแล้วก็สาย protection wire นะครับเราคลิกวางลงไปอุปกรณ์ตัวถัดไปก็คือตัว circuit breaker นะครับเราก็ใช้ circuit breaker แบบ3ขั้วที่ตรงนี้นะครับ magnet thermic นะครับตรงนี้นะแล้วก็คลิกวางลงไปเลยวางให้ตรงกันนะครับเวลาที่เราวายลิ่งสายก็จะได้วายง่ายถัดจาก circuit breaker เสร็จแล้วเราก็ไปเอาคอนแทคเตอร์ครับ3ขั้วนะคลิกมาวางคอนแทคเตอร์เสร็จก็ไปที่ overload ครับ overload แล้วก็มอเตอร์เราใช้เป็นมอเตอร์3เฟสที่ต่อเป็นแบบสตาร์ไว้นะครับขอไปเป็นแบบสตาร์ก็จะเหลือเฉพาะขั้วที่เป็นต้นสายนะครับก็จะมี U1 V1 W1 แบบนี้วางลงไปถัดไปก็จะมีอุปกรณ์แสดงสถานะของไฟแต่ละเฟสนะครับเราก็ไปที่ตัว Signal เราเลือกเป็น Pilot Signal นะครับคลิกลงไปเดี๋ยวเราโรเตทก่อนนะครับเราจะหมุนหลอดที่1หลอดที่2หลอดที่3เราวางทั้งหมด3หลอดนะครับประมาณนี้ถัดไปก่อนที่จะเข้าหลอดเราก็จะมีอุปกรณ์ป้องกันนะครับเราใช้เป็นฟิล3ขั้วนะครับฟิล3ขั้วโรเตทเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไวริ่งสายตรงนี้ก่อนนะครับของวงจรคอนโทรลวงจรกำลังก่อนขออภัยครับแล้วก็ไวริ่งสายมาจาก L1 ลงมาเอาให้ชนกันพอดีนะครับคลิกซ้ายค้างแล้วก็ดึงให้ชนกันพอดีถัดไปเป็นสาย protection wire ก็ดึงลงมาเลยยาวๆถัดไปก็จะเป็นตัวนี้นะครับนี่ของ L1 อันนี้เป็นของ L2 อันนี้ L3 เชื่อมต่อมาที่ X1 แบบนี้นะครับแล้วก็อีกข้างหนึ่งก็จะเป็นสายนิวตันดึงนิวตันออกมาตัวนี้ก็ลากขึ้นไปเลยนะครับปึ๊บ
ส่วนของวงจรกำลังนะครับก็จะมีเท่านี้นะครับถัดไปวงจรคอนโทรลเราก็จะไปเอาเบรกเกอร์2ขั้วนะเราก็ใช้เบรกเกอร์2ขั้วคือตัวนี้เดี๋ยวเราจะหมุนนะครับโรเตทมูฟมาตรงหมายเลข3เราจะใช้เป็นสายนิวตันนะครับตัวหนึ่งตัวนี้ก็จะเป็นสายลาย1เข้ามาจำไปที่สายลาย1ถัดไปนะครับเราก็ลากสายลายยาวๆไว้ก่อนเลยนะครับนี่นะออกจากเบรกเกอร์ก็จะผ่านโอเวอร์โหลดนะครับแล้วก็ไปโอเวอร์โหลดมาคอนแทคปกติเปิดของโอเวอร์โหลดปกติปิดของโอเวอร์โหลดนะครับตัวนี้นะ NC Auxiliary is Relay แล้วก็วางลงไปเลยมีโอเวอร์โหลดถัดไปมีสวิตช์สำหรับออฟสวิตช์ออฟจะเป็น NC นะครับก็วางลงไปถัดไปสวิตช์ออนก็จะเป็น NO ถัดจากสวิตช์เสร็จก็ไปเป็นคอยของแมกเนติกก็ไปที่ตัวคอยของคอนแทคเตอร์นะครับวางลงไปนี่คือแถวที่1ในส่วนของแถวที่2ก็จะเป็นเซลล์โฮลดิ้งนะครับเซลล์โฮลดิ้งก็จะเป็นคอยคอนแทคปกติเปิดของแมกเนติกแล้วก็ไปเอาคอนแทคปกติเปิดมาเป็น NC contact นะครับเป็น NO contact ครับขออภัยก็วางนี่คือแถวที่2นะถัดไปแถวที่3ก็จะเป็น contact ปกติเปิดแถวที่4 contact ปกติปิดส่วนแถวที่5จะเป็น contact ปกติเปิดของ overload นะครับก็จะประมาณนี้ก็มีหลอดสัญญาณในแถวที่3 4 5คลิกวางลงไปก่อนนะครับเดี๋ยวสีส่วนเรื่องของสีหรือว่าระบุโค้ดแต่ละหลอดเดี๋ยวเราค่อยแก้อีกทีหนึ่งอุปกรณ์ก็จะมีเท่านี้นะครับถัดไปเราก็ต่อสายครับไวริ่งสายก็จะเป็นต่อออกจากเบรกเกอร์มาที่95ออกจาก95ไปเป็น NC ของ S1 นะครับต่อเรียงมาแบบนี้เลยก็13ก็จะจำไปที่เส้นนี้14ก็จะจำมาที่ตรงนี้ตอนนี้ก็จะจำไปที่สายลายเลยนะครับ
ด้านนี้ก็จะเป็นสายนิวตันนะครับแล้วก็ดึงสายนิวตันมายาวๆเลยวงจรก็จะได้ประมาณนี้นะครับถัดไปเราไปกำหนดตัวชื่อของแต่ละตัวนะครับตัวนี้ Q เราจะเปลี่ยนเป็น CB1 ตัวนี้ก็จะเป็น KM นะครับในวงจรนี้เรามีแมกเนติกอยู่แค่ตัวเดียวนะครับตัวนี้เราไม่ต้องใส่หมายเลขก็ได้นะก็เป็น KM ตัวนี้ก็จะเป็น F3 นะครับ F3 จะเป็น Overload ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น CB2 Overload เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็น OL ก็แล้วกันนะครับ F3 นะเปลี่ยนเป็น OL ใช้แทนคำว่า Overload อันนี้ก็จะเป็นมอเตอร์นะครับหลอดสัญญาณตัวแรกก็จะเป็นเราให้เป็น R นะครับ HR อันนี้ก็จะเป็น HS แล้วก็ HT ก็คือ RST นะครับที่เราคุ้นเคยนี่สีก็จะเป็น RYB นะครับก็จะเป็นสีเรดตัวแรกเป็นเรดตัวที่2 Y ก็คือ Yellow โอเคตัวที่3ก็จะเป็น Blue นะครับสีน้ำเงินตัวนี้ก็จะเป็น Overload นะครับเป็น Contact ปกติปิดของ Overload ก็ใส่ OL อันนี้เป็นสวิตช์สำหรับทำหน้าที่คือ Off ใส่คำว่า Off ไปได้เลยนะครับ OFF S Off ส่วนตัวนี้คือทำหน้าที่ On S On อันนี้ก็จะเป็น KM โอเคตัวนี้ก็จะเป็น KM นะครับตัวนี้ก็จะเป็น KM ตัวนี้เราเปลี่ยนเป็น23กับ24นะอันนี้ก็จะเป็น KM เหมือนกันตัวนี้เป็น Overload อันนี้เป็นหลอดไฟสำหรับแสดงสถานะ on นะครับเราก็ใช้เป็น head on ก็แล้วกัน head on เราใช้เป็นสีเขียวนะครับ head on สีเขียวอันนี้เป็นสำหรับ off เราจะใช้เป็นสีแดงแล้วก็ส่วนสุดท้ายเป็น overload ก็ HOL ก็แล้วกันนะครับ HOL เป็นสีเหลืองก็คือสัญญาณเตือนนะครับว่าเกิดการ overload เกิดขึ้นเดี๋ยวเราลองเพลย์ดูก่อนนะครับกดที่ simulation
พอเรากดขึ้นมาแล้วนะครับก็จะมีหลอดไฟแสดงสถานะของไฟที่เข้ามาก็จะมีเฟสที่1เฟสที่2เฟสที่3นะครับ3เฟสแบบนี้นี่เราก็ออนเบรกเกอร์นะครับตอนนี้ไฟก็มารอแล้วนี่เราก็ออนเบรกเกอร์ขึ้นไปสังเกตว่าตอนที่เราออนเบรกเกอร์นะครับไฟแสดงสถานะของการหยุดทำงานหรือว่าการออฟจะขึ้นมาก่อนเลยนะครับจะขึ้นมาก่อนก็คือตอนนี้คือวงจรเรายังไม่มีการสตาร์ทนะครับหรือออนเมื่อไหร่ที่เรากดออนปุ๊บสังเกตว่า KM1 ทำงานนะครับมอเตอร์ก็จะหมุนตัวนี้ถ้าเราดูตามนี้ตัวหลอดไฟของเราไม่ติดนะครับหลอดไฟของเราไม่ติดสังเกตว่าตัวนี้เรายังไม่ได้ใส่ชื่อนะครับชื่อไม่ตรงนะครับหลอดไฟเลยไม่ติดเราสต็อปก่อนคลิกเข้าไปนะครับเป็น KM โอเคเพย์ใหม่อีกทีนึง on breaker ปึ๊บ head on นะครับพอ on เสร็จแล้วเนี่ยไฟสีแดงก็จะดับไฟสถานะของ on ก็จะขึ้นนะครับไฟสีเขียวนะครับถ้าเรากด stop ปึ๊บกด on ใหม่อีกทีในระหว่างที่มอเตอร์ on อยู่แล้วนะครับถ้าเกิดว่ามีการ overload เกิดขึ้นนะครับตัววงจรก็จะตัดนะครับไฟที่เป็นแสดงสถานะ overload ก็ต้องติดขึ้นให้เราคลิกที่ตัว overload ที่วงจรกำลังตรงนี้นะครับคลิกเมาส์ลงไปปึ๊บสังเกตว่า overload ทำงานนะครับตัวนี้ก็จะปลดวงจรออกพอปลดวงจรออกไอ้ contact ปกติเปิดนะครับของตัว overload ก็จะเปลี่ยนสถานะนะครับจากเปิดเป็นปิดนะครับก็จะต่อวงจรเข้าก็จะทำให้หลอดไฟสีเหลืองทำงานนะครับก็คือมีเตือนด้วยถ้าแบบนี้ก็คือเครื่องหยุดแล้วก็มีสัญญาณ overload นะครับเกิดขึ้นเราจะให้ทำงานต่ออีกรอบเราก็กดที่ปุ่มรีเซ็ตของ overload นะครับสังเกตว่าพอรีเซ็ตเสร็จทุกอย่างก็กลับคืนสู่สภาพเดิมเราก็พร้อมที่จะกดสตาร์ทใหม่อีกทีนะครับแล้วก็สต็อปสำหรับวงจรนะครับที่เราเขียนตรงนี้ก็ไม่ได้ยากนะครับก็เราสามารถนำไปต่อในตู้คอนโทรลได้นะครับก็มีอุปกรณ์อยู่แค่ไม่กี่ตัวนะครับเป็นวงจร Direct Start นะครับสำหรับการ Start มอเตอร์3เฟสนะครับสำหรับ EP ที่8นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อให้กำลังใจช่อง Active Learner ในการทำคลิปดีๆถัดไปครับสวัสดีครับ